วัสดีวันนี้มาพบกับโรงเรียนของฉันนะซอมบี้อะไรครับอาจารย์คิปเปอร์อะไรครับอาจารย์วันนี้เรามาเรียนกันเถอะนะว้าวกันตายเอ้าเชี่ยวันนี้เราจะมาเล่นเกมแกนนี่กันนะตั้งที่แล้ววะอ๋อใช่แล้วนี่ไปเข้าไปเลยไปกูตายดีกว่าชิบหายแล้วโอ้ยทำไมต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยวะถึงยี่อะไรเนี่ยเข้าไปเลยซอมบี้คุ้งกูไม่เข้าดีกว่ามั้งกูเข้าก็ได้วะต่อไปตานายแล้วสลามโอเคมาเล่นทีมเอเข้าไปเลยแก๊สตานายแล้วซอมบี้พิกแน่นเอาสไปเดอร์ไปตาประจานส่วนกูไม่ไปหรอกเหยียบพังประตูแม่งใครบอกว่ากูจะไปแล้วเอ้าเย็นโดเอ้าชิบหายแล้วไงพังแล้วโอ้ยเหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์นี่เหมือนเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยโอ้นี่มันเหี้ยแล้ววะเนี่ยอ้าวสัตว์ชิบหายแล้วเอ็นเดอร์แมนใช่แล้ววอเตอร์ฟักมาตายกันดีกว่านะเอามาอ่านว่าเหี้ยแล้ววะน่ะงงชิบหายเนี่ยพระเจ้าต้องตายแต่ว่าเริ่มเกมโอ้เชี่ยคือกูตายคนแรกนี่สัตว์ตายไปดิเหี้ยโอ้ชิบหายแล้วนี่มันเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยงงแดกกันต้องทีมโอ้พวกเราออกจนภัยใช่พวกเราจะมีวิธีรอด100%โอเคไหมเราต้องอยู่กันเป็นทีมโอเคแล้วทุกคนเอาเวลากดเล่นกดที่ปุ่มมันไปนี่โยนหัวน้ำไงล่ะโอเคไหมไปต่อไปแล้วก็ซอมบี้มาให้กูโยนลงมาขึ้นขวดตายแล้วครับอ้าวมาอย่าโดนตายอ้าวชิบตายอย่าโดนอ้าวปาแก้วทิ้งแม่สิ่งเหี้ยแล้ววะชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งเลยเย็ดแม่สิ่งเหี้ยเลยวะแก้วอะไรขัดลูกโป่งขัดกะลาแก้วไอ้สัตว์เหี้ยตายสัตว์ซอมบี้ตายแล้วแหละต่อไปตาหน้าคิปเปอร์ตังไหมวะโอ้โหเย็นโดตังเลยเย็นแม่ดีมากไม่เด้อนายโอเคแต่เวลาตาฉันมันเป็นเหี้ยมากสลามงั้นนายแทนโอ้สัตว์เลยตกคนแรกตายแล้วเย็นแม่กูหมุนเป็นลูกข่างเล่นเหี้ยแล้ววะกูตายแล้วเพื่อนใช้ไม่ได้เลยสิต่อไปสัญญาณตั้งกันโอเคมาอ้าวเย็ดเหี้ยแล้วไงขอบคุณมากสัตว์มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยซอมบี้นายอยู่ไหนอะซอมบี้ตัวเหี้ยแล้ววะน่ะรีบเข้าห้องข้างชิบหายเลยสัตว์ตัวเหี้ยกูวิ่งบ้าแล้วอีกแม่วิ่งแล้วไปทางไหนตอนนี้กูวิ่งไปทางนี้กันเอาเตียงฉันว่ามันต้องนอนแล้วนะมันหากันเหรอวะโอ้มันไปนอนนี่แต่เวลาตายมึงอะตบแม่โอ้ยยังไม่เห็นไอ้สัตว์ตบหาพ่อตายดีกว่าโอเคต่อไปตาเราจริงอะอ้าวสัตว์ชิบหายอ้าววายเหี้ยชิบหายแหละสัตว์โอ้โห
บายบายนะพวกเหี้ยเฮ้ยช็อตไปดิชิบหายแล้วเราเหลือ3 คนเพื่อน2 คนดิมาเดี๋ยวฉันซื้อขวดแทนเนี่ยฉันตั้งตานั้นนะคิปเปอร์โอเคอ้าวไม่นะเพื่อนชิบหายแล้วอ้าวสปอร์ตบุตรเซอร์สัตว์โอ้เชี่ยสุดท้ายกูก็ชนะอ้าวไอ้สัตว์กูได้เป็นนินจาเฉยไม่เอาโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกกูจะฆ่ามึงเหยียบไม่กูตีหนังสัตว์ฆ่าพวกกูบ๊ายบายทุกคนนะประตูเปิดแล้วแหละพิกแมนเป็นคนชนะทั้งหมดเหมือนเหี้ยวะน่ะโอ้โหไม่หยุดเลยใจนะไอ้เจ้าเข้าไปเลยสัตว์เอาชิบหายเย็ดโดแล้วไงนั่นมันเหี้ยอะไรวะน่ะสัตว์เฮ้ยเข้าสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตอนนั้นครูได้ไปเจอกับแก๊งนี่คุณครูก็สามารถหนีออกมาได้สลามคิปเปอร์เยี่ยมวันนี้จะมาเรียนอย่าได้ไม่รู้กูมันจับนั่นแหละน้องมันเหี้ยว่า What the fuck is this นี่มันตัวเหี้ยนี่เนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่ผีคุณตาตอนนั้นไปเล่นผีคุณยายเขานี่มาเล่นผีคุณตานะโอ้ยเดี๋ยวนี่ก็สุดไฟแล้วโอ้สัตว์เลี้ยงนี่หว่าช่างแม่งไปตามมันไหมตามมานักบอลมาทุกคนโอ้ยเดี๋ยวกูต้องมาเจออีกแล้วเหรอจ้านี่มันเหี้ยเลยโอเคทุกคนเข้าไปเลยเข้าไปดิสเกเลตันโอ้สัตว์กูว่ามาแล้วมันอยู่ไหนวะขอกูดูหน่อยเถอะเปิดก่อนเฮ้ยแจเว้ยแหมฮ่าเจอกุญแจไปแล้วโอ้ยเหี้ยอุ้ยยังดูเลี้ยนแม่โอ้ยสัตว์นะฮะใครบอกไอ้เหี้ยสัตว์พอแล้วมันมาแล้วมันอยู่ไหนวะไม่ใช่เหี้ยชิบหายโอ้ยเหี้ยอ๋อกูคิดออกแล้วเฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยนาสิหายขวาขวาเนาะขวามันโพงเลยสัตว์โอ้ชิบหายแล้วก็เพื่อไม่ผ่านต่อไปคิปเปอร์โอ้ยเหี้ยนี่ตอนยังไม่รอดแล้วกูจะรอดไม่เนี่ยสัตว์ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่นะกูเดินลงบันไดแป๊บนึงชิบหายละมันอยู่ไหนวะอ๋อกูเจอแล้วอยู่นี่เองเหรอชิบหายละกูนี่สตันเลยเฮ้ยทำไมปากมันแปลกๆวะกูชนกระแพงปากมึงตายเพราะมือกูดีกว่านะโอ้เพื่อสองเบตตาได้กูอีกอ่ะไม่ร้านจ๋าอยู่ไหนกันจ๊ะซื้อจักรยานให้หนูหน่อยวิ่งเลยเย็นแม่ยังมันพอกไม่ซื้อหน่อยสัตว์วิ่งละ
อยชิบหายเลยยังแม่เย็นแม่เขาปล่อยยังวะโอเคไอ้เหี้ยตำรวจเฮ้ยกุญแจโอเคขอบคุณนั่นตำรวจเขากุญแจไปแล้วนะสัตว์โอ้ยอย่าบอกนะฉันรักนายอ่ะโอ้เชี่ยจ้องตาใจตรงกันเมื่อซ่อนในของเราอ้าวลูกขอเสียงด้วยนะคิวกูเลยเพื่อสลาตายเชี่ยกูยังไม่ได้ออกไปแข่งเลยตายแล้วเชี่ยได้สั่นมาแล้วโอ้โหสัตว์โอ้โหกูเจอต่อหน้าอีกไอ้เหี้ยเอ้ยมาแข่งจ้องตาปะล่ะสัตว์มาแข่งจ้องตากูถอยบายบายนะเพื่อนบายบายบายคงตายต่อไปเอ็นเดอร์แมนนี่เกิดไม่ก็แหมกูเกลียดแม่งว้าแป๊บอ้อตำรวจกูนี่สตันเลยกูรักมึงอ่ะโอ้ไอ้สัตว์กูตายฝากซับสไครต์ช่องวิทยาวัฒน์นาคพันธ์ด้วยนะครับเป็นนินจาเหมือนเดิมไอ้ความรักเหรอกูรักมึงเหรอเพื่อนรักเหี้ยอะไรนี่กูรักมึงเนี่ยรักเหี้ยอะไรสัตว์เข้าไปตีต่อยแม่งไปตาวุ้งตาเดี๋ยวกูเตะฟันหักโค้ยสัตว์ฟันกูมึงเหยียบหน้าแม่งมันไปหน่อยเหี้ยเย้ชนะแก้วโอ้เย็นดีกว่าเลยโอเคสอบผ่านไปเลยฝาก Subscribe